ปี 2489 โลกเพิ่งพ้นจากสงครามที่ฆ่าชีวิตคนไปหลายสิบล้าน แต่สันติภาพที่ตามมากลับมาพร้อมเส้นแบ่งใหม่ที่แข็งกร้าวไม่แพ้กัน ค่ายเสรีนิยมนำโดยสหรัฐอเมริกายืนประจันหน้ากับค่ายคอมมิวนิสต์ที่มีสหภาพโซเวียตเป็นแกนกลาง ประเทศเล็กๆไม่มีน้ำหนักต่อรองอย่างไทยต้องเลือกข้างไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเพื่อความอยู่รอด รัฐบาลไทยเลือกอเมริกาและคำตอบนั้นได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นกอบเป็นกำเงินช่วยเหลือหลายพันล้านบาทถูกอัดฉีดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจและกองทัพฐานทัพอากาศของสหรัฐผุดขึ้นทั่วประเทศทั้งที่อุดรธานีอุบลราชธานีนครพนมตาคลีและโคราชกลายเป็นจุดปล่อยเครื่องบินทิ้งระเบิดถล่มเวียดนามแทบทุกวันไทยไม่ได้เป็นแค่พันธมิตรแต่เป็นสนามหลังบ้านของสงครามที่ไม่ใช่สงครามของตัวเองในประเทศเองอำนาจถูกกุมไว้แน่นไม่ต่างจากภายนอกหลังจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เสียชีวิตด้วยโรคตับในเดือนธันวาคมปี 2506 จอมพลถนอมกิตติขจรขึ้นครองอำนาจต่อทันทีโดยแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างใดๆประเทศยังคงถูกปกครองด้วยกฎอัยการศึกและอำนาจเบ็ดเสร็จของฝ่ายทหารเหมือนเดิมเพียงแค่เปลี่ยนหน้าคนถืออำนาจและอำนาจนั้นไม่ได้กระจายอยู่ในมือใครหลายคนมันถูกร้อยลัดไว้ในตระกูลเดียวจอมพลถนอมนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีจอมพลประภาสจารุเสถียรคุมตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยส่วนพันเอกณรงค์กิตติขจรซึ่งเป็นทั้งลูกชายของถนอมและลูกเขยของประภาสก็ไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญในกองทัพและคณะรัฐมนตรีเช่นกัน3คนนี้ผูกพันกันด้วยสายเลือดและการแต่งงานกุมทั้งอำนาจบริหารและกองทัพไว้ในมือครอบครัวเดียวอย่างแทบไม่มีใครตรวจสอบได้เพื่อรักษาความสงบในหมู่ประชาชนที่อาจตั้งคำถามรัฐบาลเดินหน้านโยบายน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกสร้างถนนลากสายไฟขุดบ่อน้ำเข้าสู่ชนบทห่างไกลอย่างเป็นระบบในทางหนึ่งนี่คือการพัฒนาที่จับต้องได้จริงชาวบ้านหลายพื้นที่มีไฟฟ้าใช้เป็นครั้งแรกในชีวิตแต่ในอีกทางหนึ่งโครงการเหล่านี้ก็ผูกติดแน่นกับยุทธศาสตร์ปราบปรามคอมมิวนิสต์ถนนที่สร้างขึ้นเพื่อความเจริญคือเส้นทางเดียวกับที่รถถังและกำลังทหารใช้เข้าถึงพื้นที่ที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเคลื่อนไหวอยู่ในภาคอีสานและภาคเหนือการพัฒนาชนบทในยุคนั้นจึงเป็นเหรียญ2ด้านเสมอด้านหนึ่งคือสาธารณูปโภคอีกด้านคือเครื่องมือความมั่นคงนี่คือประเทศไทยที่โลกไม่ค่อยรู้จักณปี 2516 ประเทศที่เศรษฐกิจกำลังเติบโตถนนหนทางกำลังขยายแต่อำนาจทั้งหมดยังคงกระจุกอยู่ในมือคนกลุ่มเดียวเหมือนเมื่อ10 ปีก่อนและรอยร้าวที่กำลังจะปะทุขึ้นในไม่ช้าก็เริ่มก่อตัวขึ้นแล้วในรั้วมหาวิทยาลัยที่รัฐบาลไม่เคยคาดคิดว่าจะกลายเป็นภัยคุกคามตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจที่รัฐบาลนำมาโอ้อวดในแต่ละปีไม่ได้กระจายไปถึงทุกครัวเรือนอย่างเท่าเทียมขณะที่กรุงเทพมีตึกสูงรถยนต์และห้างสรรพสินค้าผุดขึ้นใหม่หมู่บ้านในภาคอีสานและภาคเหนือหลายแห่งยังไม่มีไฟฟ้าใช้ระยะห่างระหว่างชีวิตคนเมืองกับคนชนบทที่เคยถูกมองข้ามในสังคมปิดกลายเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นทุกปีที่ผ่านไปยิ่งรัฐบาลพูดถึงความเจริญของชาติมากขึ้นเท่าไหร่ช่องว่างที่คนชนบทมองเห็นก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นการขยายตัวทางเศรษฐกิจต้องการแรงงานที่มีการศึกษาเพิ่มขึ้นมหาวิทยาลัยที่เคยรับนักศึกษาปีละไม่กี่พันคนต้องเปิดรับเพิ่มต่อเนื่องตลอดทศวรรษ 2500 ปลายถึงต้นทศวรรษ 2510 รั้วมหาวิทยาลัยกลายเป็นพื้นที่ที่คนหนุ่มสาวจากทั่วประเทศมาอยู่รวมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนอกห้องเรียนมากพอๆกับในห้องเรียนยุคนั้นถูกเรียกในภายหลังว่ายุคแสวงหาช่วงเวลาที่คนหนุ่มสาวเริ่มตั้งคำถามกับทุกอย่างที่เคยถูกสอนให้เชื่อโดยไม่ต้องสงสัยตั้งแต่ระบบการศึกษาไปจนถึงโครงสร้างอำนาจของประเทศงานเขียนแนวสังคมนิยมและทฤษฎีการเมืองที่เคยถูกเก็บซ่อนในยุคเผด็จการเข้มข้นเริ่มถูกคัดลอกและส่งต่อกันในหมู่นักศึกษาอย่างลับๆก่อนจะขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆนักศึกษาเรียกสิ่งนี้ว่ายุทธศาสตร์ทางวัฒนธรรมการต่อสู้ด้วยความคิดแทนกำลังเพราะรู้ดีว่ารัฐมีทั้งรถถังและกฎอัยการศึกอยู่ในมือการเผชิญหน้าตรงๆมีแต่จะพ่ายแพ้แนวคิดที่แพร่หลายในหมู่นักศึกษาช่วงนั้นคือการต่อต้านสาภัยคุกคามภัยขาวหมายถึงอิทธิพลทางทหารและเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาภัยเหลืองหมายถึงทุนญี่ปุ่นที่ไหลบ่าเข้ามาครองตลาดสินค้าอุปโภคบริโภคของไทยจนแทบไม่เหลือที่ให้ผู้ผลิตในไทยและภัยเขียวหมายถึงรัฐบาลทหารที่ควบคุมสังคมด้วยเครื่องแบบสีเขียวแนวคิดนี้
ไม่ได้อยู่แค่ในวงเสวนาปี 2515 นักศึกษาภายใต้การนำของธีรยุทธ์บุญมีเลขาธิการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยในขณะนั้นจัดแคมเปญรณรงค์ให้คนไทยคว่ำบาตรสินค้าญี่ปุ่นทั่วประเทศเป็นการเคลื่อนไหวมวลชนที่แสดงให้เห็นว่าขบวนการนักศึกษาไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่แค่ในรั้วมหาวิทยาลัยอีกต่อไปและท่ามกลางบรรยากาศนั้นปี 2509 จิตร ภูมิศักดิ์อดีตนิสิตอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยและใช้ชีวิตอยู่ในป่าภาคอีสานถูกยิงเสียชีวิตที่จังหวัดสกลนครงานเขียนของเขาแทบไม่มีใครกล้าพูดถึงในที่แจ้งขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่แต่หลังจากการตายของเขาชื่อของจิตร ภูมิศักดิ์กลับค่อยๆกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นในหมู่นักศึกษารุ่นถัดมางานเขียนของเขาถูกคัดลอกส่งต่อกันเงียบๆเป็นเชื้อไฟที่คลุกกรุ่นอยู่ใต้ดินรอวันที่สังคมจะเปิดกว้างพอให้มันปะทุขึ้นมาอีกครั้งวันที่ 29 เมษายน 2516 เฮลิคอปเตอร์ทหารหมายเลขทบ 6102 ของกองทัพบกตกที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมระหว่างเดินทางกลับจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 6 คนอุบัติเหตุครั้งนี้คงเป็นแค่ข่าวธรรมดาไปวันหนึ่งถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งที่พบในซากเครื่องบินนั่นคือซากสัตว์ป่าจำนวนมากส่วนใหญ่เป็นซากกระทิงสัตว์คุ้มครองที่ห้ามล่าโดยเด็ดขาดข่าวนี้จุดกระแสความไม่พอใจในหมู่นิสิตนักศึกษาอย่างรวดเร็วปลายเดือนพฤษภาคมต่อเนื่องต้นเดือนมิถุนายนนิสิตนักศึกษากลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติจาก 4 มหาวิทยาลัยลงพื้นที่สืบสวนด้วยตัวเองสิ่งที่พวกเขาพบไม่ใช่ภารกิจราชการอย่างที่กองทัพอ้างแต่เป็นแคมป์ล่าสัตว์ขนาดใหญ่กลางเขตรักษาพันธุ์มีข้าราชการระดับสูงและนักธุรกิจร่วมคณะกว่า 60 คนอาวุธปืนล่าสัตว์ครบมือและซากสัตว์ป่าคุ้มครองหลายชนิดถูกชำแหละเตรียมขนย้ายกลับกรุงเทพรัฐบาลตอบโต้ด้วยแถลงการว่านี่คือการปฏิบัติภารกิจลับด้านความมั่นคงบริเวณชายแดนพม่าไม่ใช่การล่าสัตว์พร้อมตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาเองผลสรุปจากคณะกรรมการชุดนั้นก็ยืนยันตามคำแถลงเดิมของกองทัพทุกประการไม่มีการเปิดเผยรายชื่อผู้ร่วมคณะไม่มีการลงโทษใครนักศึกษากลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆพวกเขารวบรวมหลักฐานพิมพ์เป็นหนังสือเล่มเล็กชื่อบันทึกลับจากทุ่งใหญ่วางขายในราคาเล่มละ5 บาทพิมพ์ครั้งแรก 5,000 เล่มและขายหมดภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเนื้อหาในเล่มนำเสนอหลักฐานภาพถ่ายและคำให้การของผู้อยู่ในเหตุการณ์เทียบให้เห็นชัดว่าคำแถลงของทางการขัดแย้งกับสิ่งที่พบในที่เกิดเหตุอย่างไรบ้างเหตุการณ์ที่ทุ่งใหญ่นเรศวรกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะมันคือครั้งแรกที่ประชาชนวงกว้างได้เห็นหลักฐานเป็นรูปธรรมว่าชนชั้นนำที่พร่ำพูดถึงความมั่นคงของชาติใช้ทรัพยากรและอำนาจรัฐเพื่อความบันเทิงส่วนตัวได้อย่างไรความไม่พอใจที่เคยเป็นแค่บทสนทนาในวงเสวนาเริ่มขยับเข้าใกล้การเคลื่อนไหวที่จับต้องได้มากขึ้นทุกทีกลางปี 2516 จอมพลถนอมกิตติกจรและจอมพลประภาสจารุเสถียรออกคำสั่งขยายอายุราชการตัวเองออกไปอีก1 ปีเกินกว่าอายุเกษียณปกติที่ข้าราชการทหารทั่วไปต้องพ้นตำแหน่งคำสั่งนี้ทำให้ทั้งคู่ยังคงกุมตำแหน่งสูงสุดในกองทัพและรัฐบาลต่อไปโดยไม่มีใครทัดทานได้เพราะกลไกตรวจสอบทวงดุลที่จะคัดค้านคำสั่งเช่นนี้แทบไม่มีอยู่จริงในระบบการปกครองขณะนั้นชมรมคนรุ่นใหม่แห่งมหาวิทยาลัยรามคำแหงกลุ่มนักศึกษาที่เคยเคลื่อนไหวต่อเนื่องมาตั้งแต่กรณีทุ่งใหญ่นเรศวรตอบโต้ด้วยการตีพิมพ์หนังสือเล่มเล็กชื่อมหาวิทยาลัยที่ยังไม่มีคำตอบเนื้อหาส่วนท้ายของเล่มเสียดสีการต่ออายุราชการของจอมพลถนอมและจอมพลประภาสอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการอ้อมค้อมรองศาสตราจารย์ดร.ศักดิ์ผาสุกนิรันดร์อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงในขณะนั้นตอบสนองด้วยการสั่งลบชื่อนักศึกษาแกนนำ9 คนที่จัดทำหนังสือเล่มนี้ออกจากทะเบียนนักศึกษาทันทีคำสั่งระบุข้อหาไว้หลายข้อทั้งตั้งชมรมโดยไม่ได้รับอนุญาตใช้สถานที่ชุมนุมโดยพลการและเขียนหนังสือด้วยถ้อยคำที่ก้าวร้าวในลักษณะที่ทำให้ผู้อื่นเกลียดชังเป็นการลงโทษที่หนักที่สุดเท่าที่มหาวิทยาลัยจะทำได้กับนักศึกษานั่นคือการตัดอนาคตทางการศึกษาของพวกเขาทิ้งทั้งหมดคำสั่งนี้จุดกระแสความไม่พอใจในวงกว้างทันทีระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 มิถุนายน ปี 2516 นักศึกษาจากหลายสถาบันในกรุงเทพรวมตัวกันชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเรียกร้องให้คืนสถานะนักศึกษาทั้ง 9 คนแรงกดดันจากมวลชนที่มารวมตัวกันจำนวนมากทำให้มหาวิทยาลัยไม่มี
มีทางเลือกอื่นสุดท้ายนักศึกษาทั้ง9คนได้กลับเข้าเรียนตามปกติและรองศาสตราจารย์ดร.ศักดิ์ผาสุขนิรันดร์ก็ลาออกจากตำแหน่งอธิการบดีเพื่อแสดงความรับผิดชอบชัยชนะครั้งนี้ทำให้ขบวนการนักศึกษามั่นใจในพลังของตัวเองมากขึ้นผู้นำการชุมนุมจึงขยับเป้าหมายจากเรื่องเฉพาะหน้าไปสู่ข้อเรียกร้องเชิงโครงสร้างนั่นคือการเรียกร้องให้รัฐบาลประกาศใช้รัฐธรรมนูญภายใน6เดือนพร้อมประกาศว่าหากครบกำหนดแล้วรัฐบาลยังคงเพิกเฉยพวกเขาจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งอย่างแน่นอนสิ่งที่เริ่มต้นจากการปกป้องเพื่อนนักศึกษา9คนได้ขยายกลายเป็นการท้าทายอำนาจรัฐบาลทหารทั้งระบบไปแล้วในเวลาไม่กี่สัปดาห์6 เดือนผ่านไปนับจากคำมั่นสัญญาหลังเหตุการณ์9นักศึกษารัฐบาลยังไม่มีวี่แววจะประกาศใช้รัฐธรรมนูญตามที่รับปากไว้กลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญซึ่งมีธีรยุทธ์บุญมีอดีตเลขาธิการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยเป็นแกนนำจึงเริ่มเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการก่อนหน้านั้นในเดือนตุลาคมพวกเขารณรงค์ล่ารายชื่อได้100คนแรกเพื่อยื่นข้อเรียกร้องวันเสาร์ที่6ตุลาคมปี2516สมาชิกกลุ่มจำนวน25คนออกไปแจกใบปลิวโปสเตอร์และบัตรลงประชามติที่ตลาดนัดสนามหลวงเนื้อหาในเอกสารไม่มีถ้อยคำรุนแรงเป็นเพียงการขอให้ประชาชนร่วมลงชื่อสนับสนุนการเรียกร้องรัฐธรรมนูญแต่ตำรวจสันติบาลเข้าจับกุมทันที11คนพร้อมเข้าตรวจค้นบ้านและยึดเอกสารทั้งหมด2วันต่อมามีการจับกุมเพิ่มอีก2คนรวมเป็น13คนทุกคนถูกตั้งข้อหามั่วสุมทางการเมืองและกบฏภายในราชอาณาจักรตำรวจปฏิเสธไม่ให้ญาติเข้าเยี่ยมและไม่อนุญาตให้ประกันตัวทั้งที่ข้อกล่าวหาที่แท้จริงคือการแจกกระดาษเรียกร้องสิทธิตามรัฐธรรมนูญเท่านั้นวันจันทร์ที่ 8 ตุลาคม 2516 ที่ประชุมกระทรวงมหาดไทยครั้งที่ 28 มีจอมพลประภาสจารุเสถียรเป็นประธานในที่ประชุมนั้นเขากล่าวอ้างว่าขบวนการเรียกร้องรัฐธรรมนูญมีคอมมิวนิสต์แทรกแซงอยู่เบื้องหลังและมีบันทึกคำพูดของเขาที่หลุดออกมาว่าเชื่อว่านิสิตนักศึกษาจะเสียไปราว 2% จากจำนวนเป็นแสนคนจำต้องเสียสละเพื่อความอยู่รอดของบ้านเมืองคำพูดนี้ถูกกล่าวในห้องประชุมราชการปกติไม่ใช่คำพูดหลุดปากในสถานการณ์ตึงเครียดนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันน่ากังวลยิ่งกว่ามันสะท้อนว่าการมองนักศึกษาเป็นตัวเลขความสูญเสียที่ยอมรับได้ไม่ใช่ความคิดชั่ววูบแต่เป็นจุดยืนที่ผ่านการไตร่ตรองมาแล้วของผู้มีอำนาจสูงสุดในกระทรวงที่ดูแลความมั่นคงภายในประเทศทั้งหมดช่วงเย็นวันที่ 8 ตุลาคม 2516 ในวันเดียวกับที่ตำรวจจับกลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญครบ 13 คน องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรืออมท.จัดประชุมลับขึ้นทันทีที่ประชุมมีมติประกาศเลื่อนสอบไล่ประจำภาคออกไปอย่างไม่มีกำหนดเพื่อประท้วงการจับกลุ่มเพื่อนนักศึกษารุ่งเช้าวันที่ 9 ตุลาคมนักศึกษาลงมือทำให้มติเมื่อคืนกลายเป็นความจริงพวกเขานำโซ่มาล่ามประตูห้องสอบและตัดสายไฟฟ้าทำให้ลิฟต์ในตึกเรียนใช้การไม่ได้ทั้งหมดไม่มีทางที่การสอบจะเกิดขึ้นได้อีกต่อไปในวันนั้นผู้ชุมนุมเริ่มทยอยละทิ้งตำราเรียนมารวมตัวกันที่บริเวณลานโพซึ่งจะกลายเป็นศูนย์กลางการชุมนุมตลอดหลายวันถัดมาฝ่ายรัฐบาลยังคงยืนกรานไม่ปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมทั้ง13คนและเดินหน้าใช้กลไกสื่อของรัฐกระจายข่าวว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมีความเชื่อมโยงกับขบวนการคอมมิวนิสต์ทั้งที่ข้อเรียกร้องของนักศึกษามีเพียงข้อเดียวคือให้ปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมและประกาศใช้รัฐธรรมนูญไม่มีการยึดโยงกับอุดมการณ์คอมมิวนิสต์แต่อย่างใดยุทธศาสตร์นี้กลับส่งผลตรงข้ามกับที่รัฐบาลตั้งใจแทนที่จะทำให้นักศึกษาหวาดกลัวและสลายตัวข่าวการจับกุมและข้อกล่าวหาที่ไม่สมเหตุสมผลกลับดึงดูดคนจำนวนมากขึ้นให้เข้าร่วมนักศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรรวมถึงนักเรียนจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาหลายแห่งทยอยเดินทางมาสมทบที่ธรรมศาสตร์อย่างต่อเนื่องตลอดวันที่ 9 และ 10 ตุลาคมจากการชุมนุมที่เริ่มต้นในวงจำกัดของนักศึกษาธรรมศาสตร์ภายในเวลาไม่กี่วันธรรมศาสตร์ก็กลายเป็นจุดรวมพลของนักเรียนนักศึกษาจากทั่วกรุงเทพ วันที่ 12 ตุลาคม 2516 หลังการชุมนุมยืดเยื้อมากกว่า 3 วันโดยไม่มีความคืบหน้าศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือสนช.ตัดสินใจเปลี่ยนท่าทีจากการเรียกร้องเป็นการยื่นคำขาดพวกเขาประกาศให้รัฐบาลปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมทั้ง 13 คนภายใน 24 ชั่วโมงโดยกำหนดเส้นตายไว้ที่เที่ยงวันของวันที่ 13 ตุลาคมหากไม่มีการตอบสนองการชุมนุมจะยกระดับทันทีรัฐบาลตอบสนองด้วยการอนุญาตให้ผู้ต้องหาประกันตัวได้แต่ผู้ต้องหา
ทั้ง 13 คนปฏิเสธการประกันตัวทุกคนเหตุผลคือพวกเขาไม่รู้จักบุคคลที่มายื่นเรื่องขอประกันตัวให้และมองว่าการประกันตัวโดยไม่มีการถอนข้อกล่าวหาเท่ากับเป็นการยอมรับว่าตนเองมีความผิดจริงฝ่ายผู้ชุมนุมจึงยืนยันข้อเรียกร้องเดิมคือต้องปล่อยตัวโดยไม่มีเงื่อนไขเท่านั้นจำนวนผู้ชุมนุมที่ธรรมศาสตร์และบริเวณโดยรอบเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงนี้จากหลักพันในวันแรกกลายเป็นหลักแสนภายในเวลาไม่กี่วันบางแหล่งประเมินว่าจุดสูงสุดอาจมีผู้ร่วมชุมนุมมากถึง 500,000 คนแม้ตัวเลขนี้จะเป็นเพียงการประมาณการไม่ใช่สถิติที่มีการนับอย่างเป็นทางการผู้ชุมนุมไม่ได้มีแค่นักศึกษาแต่รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าคนขับรถแท็กซี่ข้าราชการและประชาชนทั่วไปที่นำอาหารน้ำดื่มผ้าเย็นและเงินบริจาคมามอบให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนกลายเป็นภาพที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์การชุมนุมของไทยจุดเปลี่ยนสำคัญของช่วงนี้คือบทบาทของนักเรียนอาชีวะซึ่งเดิมสังคมมักมองว่าเป็นกลุ่มที่ชอบใช้ความรุนแรงและไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ในการชุมนุมครั้งนี้พวกเขากลับกลายเป็นกำลังหลักในการจัดระเบียบและรักษาความปลอดภัยให้ผู้ชุมนุมมีการแบ่งหน่วยงานกันอย่างเป็นระบบมากถึง10หน่วยได้แก่หน่วยคอมมานโดหน่วยหมีหน่วยเฟืองป่าหน่วยฟันเฟืองหน่วยเชฟหน่วยกระหนก50หน่วยวิษณุหน่วยช้างหน่วยเสือเหลืองและหน่วยจอร์จแต่ละหน่วยมีหน้าที่เฉพาะทางแตกต่างกันไปชื่อหน่วยฟันเฟืองมีที่มาจากแนวคิดที่ว่านักศึกษามหาวิทยาลัยกับนักเรียนอาชีวะแม้จะมาจากภูมิหลังทางสังคมที่ต่างกันแต่เมื่อมาทำงานร่วมกันก็เปรียบเสมือนฟันเฟืองเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนไปด้วยกันความร่วมมือระหว่าง2กลุ่มนี้เป็นสัญลักษณ์สำคัญของการชุมนุมครั้งนี้ว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหมู่ปัญญาชนชั้นกลางเท่านั้นความน่าทึ่งของการรวมตัวครั้งนี้อยู่ที่ภูมิหลังของนักเรียนอาชีวะเองในยุคนั้นสถาบันอาชีวะแต่ละแห่งนั้นขึ้นชื่อเรื่องการยกพวกตีกันระหว่างสถาบันคู่อริอย่างต่อเนื่องเป็นภาพจำที่ทำให้สังคมมองนักเรียนช่างกลด้วยความหวาดระแวงมากกว่าความไว้ใจกลุ่มที่เคยเป็นศัตรูกันบนท้องถนนเคยขว้างปาและทำร้ายกันเองมาโดยตลอดกับต้องมานั่งชุมนุมวางแผนร่วมมือกันเพื่อแบ่งหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้ผู้ชุมนุมนับแสนคนตัวแทนจากสถาบันที่เพิ่งมีเรื่องบาดหมางกันมาไม่นานต้องจับมือกันจัดระเบียบหน่วยงานไม่ใช่เพื่อมาประจันหน้ากันเองอีกต่อไปแต่เพื่อหันหน้าไปทางเดียวกันสู้กับศัตรูร่วมเป็นภาพที่ไม่มีใครในสังคมไทยเคยคาดคิดมาก่อนว่าจะได้เห็นคืนวันที่ 12 ต่อเนื่องถึงเช้ามืดวันที่ 13 ตุลาคม 2516 ผู้ชุมนุมที่ปักหลักอยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่มีใครหลับนอนตลอดคืนเต็มไปด้วยการปราศัยร้องเพลงแสดงละครและอ่านบทกวีสลับกันไปจนฟ้าสางเวลาประมาณตี 5สมบัติธรรมรงธัญวงศ์พร้อมด้วยกรรมการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยนำผู้ชุมนุมร้องเพลงชาติและกล่าวคำสาบานที่จะเทิดทูนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญเช้าวันนั้นนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนแน่นขนาดมหาวิทยาลัยจนล้นทะลักออกไปถึงบริเวณรอบนอกทุกคนรอคอยเวลาเที่ยงวันซึ่งเป็นเส้นตายที่ยื่นไว้ต่อรัฐบาลเสกสรรประเสริฐกุลซึ่งได้รับแต่งตั้งเฉพาะให้เป็นหัวหน้าปฏิบัติการเดินขบวนประกาศต่อฝูงชนว่ารัฐบาลได้รับโอกาสมาแล้ว5วัน5คืนที่ผู้ชุมนุมต้องอดหลับอดนอนตากแดดตากน้ำค้างแต่กลับได้รับความเพิกเฉยเมื่อนาฬิกาเข็มยาวขยับมาประจบเที่ยงตรงกรรมการศูนย์นำมวลชนสวดมนต์ร้องเพลงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนขบวนจะเริ่มเคลื่อนออกจากรั้วมหาวิทยาลัยท่ามกลางเสียงชโยโห่ร้องหน่วยคอมมานโดทะลวงฝ่าฝูงชนเป็นรูปหัวหอกนำขบวนตามด้วยกองอาสาสมัครหญิงถือธงไตรรงค์และธงธรรมจักรอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นำหน้าขบวนเคลื่อนออกจากสนามฟุตบอลธรรมศาสตร์เป็นละลอกต่อเนื่องตั้งแต่เวลา 12:30 นาทีลอดใต้ตึกโดมผ่านประตูท่าประจันเรียบเชิงสะพานปิ่นเกล้าเข้าสู่ถนนราชดำเนินข้ามสะพานผ่านพิภพลีลาศมุ่งสู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยคลื่นมนุษย์ไหลออกจากธรรมศาสตร์ไม่ขาดสายนานถึง3ชั่วโมงกว่าฝูงชนกลุ่มสุดท้ายจะออกจากสนามได้ก็ปาเข้าไปบ่าย3 โมงกว่ามีการประเมินว่าวันนั้นมีผู้เข้าร่วมเดินขบวนมากกว่า 500,000 คนและมีการถ่ายทอดสดผ่าน
านโทรทัศน์ช่อง 4 และช่อง 7 ให้คนทั่วประเทศได้เห็นขบวนจัดเป็นแถวหน้ากระดาน 5 แถวอย่างเป็นระเบียบมีรถบัญชาการเป็นศูนย์กลางแวดล้อมด้วยรถบรรทุกเล็กอีก 13 คันทั้งรถพยาบาลรถสวัสดิการรถเสบียงรถอุปกรณ์แสงเสียงและรถระวังหลังโดยมีหน่วยรักษาความปลอดภัยจากนักเรียนอาชีวะทั้ง 10 หน่วยกระจายกำลังคุ้มกันตลอดเส้นทางขณะที่ขบวนใหญ่ยังเคลื่อนอยู่บนถนนตัวแทนศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแยกตัวเข้าเจรจากับจอมพลประภาสจารุเสถียรเป็นรอบแรกได้ข้อตกลงเบื้องต้นว่าจะปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้ง 13 คนและจะร่างรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จภายในเวลา 1 ปีจากนั้นระยะเวลา 16:20 น. ถึง 17:20 น. ตัวแทนนักศึกษาเดินทางเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ณ พระตำหนักจิตรลดาและโหฐานเพื่อรายงานสถานการณ์พอถึงเวลา 17:40 น. ถึง 18:30 น. กรรมการศูนย์กลับเข้าพบจอมพลประภาสอีกครั้งเป็นรอบที่ 2 เพื่อทำหนังสือสัญญาข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการไม่ใช่เพียงคำพูดปากเปล่าเหมือนรอบแรกเมื่อข่าวความคืบหน้าแพร่ออกไปในหมู่ผู้ชุมนุมที่ยังปักหลักอยู่ตามถนนหลายคนเข้าใจว่าสถานการณ์กำลังคลี่คลายไปในทางที่ดีบางส่วนเริ่มทยอยแยกย้ายกลับบ้านแต่มวลชนอีกจำนวนมากยังคงเลือกจะอยู่รอต่อไปเพราะยังไม่เห็นผู้ต้องหาทั้ง 13 คนได้รับการปล่อยตัวออกมาให้ประจักษ์แก่สายตาด้วยตนเองเวลา 20 นาฬิกาของคืนวันที่ 13 ตุลาคมสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยประกาศว่ารัฐบาลยอมรับข้อเสนอทั้งหมดจะปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้ง 13 คนและจะประกาศใช้รัฐธรรมนูญใหม่ในปีถัดไปตัวแทนนักศึกษาและผู้แทนพระองค์พยายามประสานงานให้ฝูงชนที่ยังปักหลักอยู่นับแสนสลายตัวกลับบ้านตามข้อตกลงแต่ปัญหาโดยรวมกลับเต็มไปด้วยปัญหาการติดต่อประสานงานความตึงเครียดและข่าวลือที่แพร่สะพัดไปในทางร้ายต่อผู้นำนักศึกษากรมประชาสัมพันธ์ออกแถลงการผ่านวิทยุอีกครั้งในเวลา 22 นาฬิการะบุว่าปัจจุบันนี้ปรากฏว่าได้มีบุคคลบางคนที่ไม่ใช่นักศึกษาถือโอกาสอภิปรายโจมตีรัฐบาลและยุยงส่งเสริมให้เกิดความวุ่นวายต่อไปคำเตือนนี้ไม่มีหลักฐานหรือรายละเอียดใดๆมารองรับแต่ก็เพียงพอที่จะเพิ่มความสับสนให้กับสถานการณ์ที่ตึงเครียดอยู่แล้วในหมู่ผู้ชุมนุมที่ยังรอฟังข่าวอยู่ตามท้องถนนเวลา 23:30 นาทีพีรพล ตรียะเกษมนายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เข้ามาแจ้งกับเสกสรรประเสริฐกุลว่ากรรมการศูนย์ที่เดินทางไปเข้าเฝ้านั้นบัดนี้ชะตาขาดหมดแล้วไม่สามารถติดต่อได้อีกต่อไปไม่มีใครยืนยันได้ว่าพวกเขาอยู่ในสภาพใดเมื่อได้ยินเช่นนั้นเสกสรรตัดสินใจทันทีว่าจะไม่เสี่ยงปล่อยให้มวลชนที่เหลืออยู่หลายหมื่นคนค้างอยู่ที่กลางถนนต่อไปโดยไม่มีใครควบคุมสถานการณ์ได้อย่างชัดเจนเขาสั่งเคลื่อนขบวนมวลชนทั้งหมดออกจากลานพระบรมรูปทรงม้ามุ่งหน้าไปปักหลักที่หน้าสวนจิตรลดาในเวลาใกล้เที่ยงคืนด้วยหวังจะเอาพระบารมีเป็นที่พึ่งในยามที่ทุกช่องทางการเจรจาดูเหมือนจะขาดสะบั้นลงพร้อมกันทั้งหมดหลังเที่ยงคืนของวันที่ 13 ต่อเนื่องถึงเช้ามืดวันที่ 14 ตุลาคม 2516 ฝูงชนที่ปักหลักอยู่หน้าสวนจิตรลดาบริเวณถนนพระราม 5 ใกล้ถนนราชวิถียังคงรอคอยด้วยความไม่แน่ใจกระทั่งช่วงเช้ามืดพันตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุลชรผู้แทนพระองค์อ่านพระบรมราโชวาทให้ฝูงชนฟังขอให้ทุกคนสลายตัวกลับบ้านโดยสงบเมื่อฟังจบฝูงชนก็เริ่มสลายตัวตามพระราชประสงค์ทันทีกลุ่มนักเรียนอาชีวะซึ่งพกอาวุธติดตัวมาตลอดหลายวันทั้งไม้ท่อนเหล็กและระเบิดขวดต่างพากันทิ้งและทำลายอาวุธเหล่านั้นก่อนจะเดินทางกลับแต่เมื่อฝูงชนที่ต้องการกลับทางถนนราชวิถีเดินไปถึงกลับพบว่าเส้นทางถูกสกัดกั้นด้วยกำลังตำรวจคอมมานโดที่ถืออาวุธครบมือทั้งไม้พลองโล่หวายและปืนยิงแก๊สน้ำตาภายใต้การบัญชาการของพลตำรวจโทมนชัยพันคงชื่นผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจและพลตำรวจตรีณรงค์มหานนท์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อฝูงชนรู้แน่ว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ผ่านออกไปก็เริ่มมีปฏิกิริยาด้วยการขว้างเข้าห่อใส่แถวตำรวจมีตำรวจนายหนึ่งถูกท่อนไม้ขว้างใส่จนบาดเจ็บไม่ถึง10 นาทีถัดมารถตำรวจปราบจราจรติดไซเรน2 คันพุ่งเข้าใส่กลุ่มฝูงชนทันทีตำรวจคอมมานโดสวมหมวกกันน็อกทั้งจากนครบาลและกองปราบกลูกันเข้ามาใช้กระบองหวดฝูงชนโดยไม่แยกว่าเป็นเด็กหรือผู้หญิง
ในกลุ่มตำรวจชุดนี้ยังมีตำรวจ2 นายที่มีชื่อเสียงในทางไม่ดีมาจากคดีล่าสัตว์ที่ทุ่งใหญ่นเรศวรเมื่อปีก่อนหน้ารวมอยู่ด้วยเชิดสกุลเมฆศรีสุวรรณนักหนังสือพิมพ์ที่อยู่ในเหตุการณ์และต้องสูญเสียดวงตาข้างหนึ่งไปในวันนั้นบันทึกไว้ว่าการนองเลือดเริ่มต้นขึ้นจากจุดนี้นี่เองความแค้นของฝูงชนพุ่งทะยานขึ้นเมื่อมีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งถูกเบียดตกคลองและอีกคนล้มลงเพราะพิษแก๊สน้ำตาฝูงชนที่หนีได้ต่างปีนป่ายกำแพงเข้าไปในสวนสัตว์ดุสิตบางส่วนขว้างก้อนหินตอบโต้ตำรวจอีกส่วนหนึ่งกรูกันเข้าไปในสวนจิตรลดาโดยมีมหาดเล็กเปิดทางให้เข้าไปหลบภัยการปะทะครั้งแรกนี้กินเวลาเพียงประมาณ15 นาทีตั้งแต่เวลา 6:30 นาทีถึง 6:45 นาทีแต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครในตอนนั้นคาดคิดว่ามันจะบานปลายไปไกลขนาดไหนในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านับแต่เวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 10 ตุลาคมเป็นต้นไปรัฐบาลออกแถลงการทางวิทยุเป็นระยะกล่าวหาว่ามีกลุ่มนักเรียนบุกรุกเข้าไปในเขตพระราชฐานสวนจิตรลดาเพื่อก่อวินาศกรรมในเวลาเดียวกันนั่นเองข่าวลือก็เริ่มแพร่สะพัดไปทั่วกรุงเทพว่ามีนักศึกษาหญิงที่ถือธงไตรรงค์นำขบวนเมื่อวันก่อนถูกตำรวจตีจนเสียชีวิตและมีเด็กชายคนหนึ่งถูกถีบตกคูน้ำจนตายแม้จะไม่มีการยืนยันข้อเท็จจริงเหล่านี้แต่ก็เพียงพอที่จะจุดความโกรธแค้นในหมู่ผู้ชุมนุมให้ลุกลามหนักขึ้นไปอีกกองทัพและตำรวจนำอาวุธหนักออกมาใช้ตลอดแนวถนนราชดำเนินมีทั้งรถถังและเฮลิคอปเตอร์เคลื่อนกำลังเข้าไปชิดพื้นที่การชุมนุมปฏิบัติการนี้ขยายวงกว้างไปจนถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และย่านบางลำพูจุดปะทะและการนองเลือดเกิดขึ้นต่อเนื่องยาวนานถึง10 ชั่วโมงแม้กระนั้นตัวมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองก็ไม่ได้ถูกทหารบุกเข้าไปในรั้วโดยตรงนักศึกษาที่หนีเข้าไปในมหาวิทยาลัยตั้งศูนย์พยาบาลสนามขึ้นเพื่อรักษาผู้บาดเจ็บที่ถูกนำตัวเข้ามาอย่างต่อเนื่องควันไฟจากอาคารที่ถูกเผาบริเวณโดยรอบลอยขึ้นปกคลุมด้านหลังตึกโดมมองเห็นได้ไกลถึงท่าวังหลังฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยารัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวห้ามประชาชนออกจากบ้านตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 5:30 นาทีโดยสั่งปิดโรงเรียนและสถาบันการศึกษาทั้งในกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการและกำหนดให้บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และศิลปากรเป็นเขตอันตรายเตรียมพร้อมสำหรับการกวาดล้างครั้งใหญ่ที่กำลังจะตามมาเวลา 14 นาฬิกาสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกไฟเผาวอดพร้อมกับอาคารราชการอีกหลายแห่งบริเวณถนนราชดำเนินที่ถูกฝูงชนมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเผด็จการท่ามกลางความโกลาหลนั้นมีนักศึกษาและประชาชนกลุ่มหนึ่งยึดรถเมล์โดยสารขับมาพุ่งชนรถถังของทหารด้วยความฮึกเหิมแต่ก็ถูกยิงเสียชีวิตคาที่ตลอดทั้งวันมีผู้บาดเจ็บถูกหามส่งโรงพยาบาลศิริราชไม่ขาดสายควันไฟและเสียงปืนที่คลุ้งไปทั่วถนนราชดำเนินกลายเป็นสัญญาณว่าความโกรธแค้นที่สะสมมานานได้ระเบิดออกมาเป็นการปะทะที่ไม่มีฝ่ายใดควบคุมได้อีกต่อไป ช่วงเย็นของวันที่ 14 ตุลาคมเมื่อสถานการณ์บนท้องถนนยังคงตึงเครียดอย่างหนักเวลา 18:10 นาทีจอมพลถนอมกิตติขจรตัดสินใจถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเวลา 19:15 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำรัสผ่านโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงไปทั่วประเทศทรงขอให้ทุกฝ่ายระงับเหตุแห่งความรุนแรงพร้อมกันนั้นทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 12 ของประเทศสัญญาธรรมศักดิ์ในขณะนั้นดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์องคมนตรีและนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยไปพร้อมกันก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นประธานศาลฎีกาได้รับฉายาในวงการกฎหมายว่าเปาบุญจิ้นเมืองไทยจากชื่อเสียงเรื่องความซื่อตรงและตัดสินคดีอย่างเที่ยงธรรมตลอดชีวิตราชการการเลือกบุคคลที่ไม่มีภูมิหลังทางทหารและเป็นที่เคารพในหมู่นักศึกษาให้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าอำนาจกำลังเปลี่ยนมือออกจากเครือข่ายทหารที่ปกครองประเทศมานานกว่า 15 ปีแต่ระหว่างที่ประเทศรอฟังคำแถลงจากนายกรัฐมนตรีคนใหม่เวลา 23 นาฬิกาสมเด็จพระศรีนครินทร์บรมราชชนนีทรงมีพระราชดำรัสทางโทรทัศน์แสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์และประชาชนที่ได้รับผลกระทบก่อนที่เวลา 23:30 นาทีสัญญาธรรมศักดิ์จะขึ้นปราศรัยทางโทรทัศน์เป็นครั้งแรกในฐานะนายกรัฐมนตรีขอให้ทุกฝ่ายยุติการปะทะและกลับสู่ความสงบพร้อมให้คำมั่นสัญญาว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ภายในเวลา 6 เดือนช่วงเวลากว่า 4 ชั่วโมงระหว่างการแต่งตั้งกับการปราศรัยครั้งแรกนี้สถานการณ์บนท้องถนนยังคงไม่สงบลงเลยแม้แต่น้อย
ม้จะมีการแต่งตั้งสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงหัวค่ำแต่สถานการณ์บนท้องถนนกลับไม่สงบลงตามที่หลายฝ่ายคาดหวังเหตุผลสำคัญคือแม้จอมพลถนอมจะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้วแต่เขายังคงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งเป็นตำแหน่งที่กุมอำนาจสั่งการกองกำลังทหารและตำรวจที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่บนท้องถนนโดยตรงเวลาเที่ยงคืนของคืนนั้นเองจอมพลถนอมออกแถลงการกล่าวหาว่ามีผู้พยายามนำลัทธิการปกครองอื่นที่เลวร้ายมาล้มล้างระบอบประชาธิปไตยพร้อมสั่งให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่จนสุดความสามารถซึ่งหมายถึงการเดินหน้าปราบปรามต่อไปโดยไม่มีท่าทีจะหยุดตลอดคืนนั้นการต่อสู้ระหว่างนักเรียนประชาชนและตำรวจยังคงดำเนินต่อเนื่องในหลายจุดทั่วกรุงเทพโดยเฉพาะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลผ่านฟ้าซึ่งฝ่ายนักเรียนและประชาชนปักหลักสู้จากตึกบริษัทเดินอากาศไทยและป้อมพระการที่อยู่ใกล้เคียงขณะที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยยังมีมวลชนชุมนุมอยู่อีกนับหมื่นคนไม่ยอมสลายตัวสถานการณ์ยิ่งสับสนหนักขึ้นเมื่อผู้นำศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยขาดการติดต่อกันเองซ้ำยังมีข่าวลือแพร่สะพัดว่าแกนนำบางคนเสียชีวิตไปแล้วรวมถึงชื่อของเสกสรรประเสริฐกุลและสาวนีลิมมานนท์ท่ามกลางความโกลาหลที่ไม่มีใครรู้ว่าใครยังปลอดภัยอยู่บ้างจึงมีการจัดตั้งศูนย์ปวงชนชาวไทยขึ้นเป็นการชั่วคราวเพื่อทำหน้าที่ประสานงานและพยายามคลี่คลายสถานการณ์แทนศูนย์ประชาการเดิมที่ขาดการติดต่อท้องฟ้าเหนือย่านถนนราชดำเนินคืนนั้นแปลเปลี่ยนเป็นสีแดงมีแสงไฟและกลุ่มควันจากจุดเพลิงไหม้ผุดขึ้นเป็นหย่อมๆทั่วบริเวณเป็นภาพที่ไม่มีใครในกรุงเทพเคยพบเห็นมาก่อนการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยดำเนินต่อไปเช่นนี้ตลอดทั้งคืนเช้าวันจันทร์ที่ 15 ตุลาคม 2516 แม้จะผ่านคืนแห่งการนองเลือดมาแล้วแต่สถานการณ์ยังไม่มีท่าทีจะสงบรัฐบาลประกาศให้วันนั้นเป็นวันหยุดราชการกรณีพิเศษและสั่งปิดธนาคารทุกแห่งทั่วประเทศแต่คำเตือนและคำขู่จากภาครัฐกลับไม่ได้ผลนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนยังคงยืนหยัดชุมนุมกันหนาแน่นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและมีคนออกจากบ้านมาร่วมสมทบเพิ่มขึ้นไม่ขาดสายการลุกฮือขยายตัวเป็นจุดๆทั่วกรุงเทพมหานครรวมถึงที่สถานีตำรวจนางเลิ้งซึ่งมีการปะทะพยายามบุกเข้ายึดตลอดทั้งคืนจนรุ่งเช้าและในบางพื้นที่ต่างจังหวัดก็เริ่มมีการลุกฮือตามมาเช่นกันการใช้กำลังทหารปราบปรามประชาชนมือเปล่าอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งนี่เองสร้างความแตกแยกอย่างรุนแรงภายในกองทัพพลเอกกิตติ ศรีวราผู้บัญชาการทหารบกแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยกับวิธีการรุนแรงที่ดำเนินมาต่อเนื่องทางด้านทหารอากาศและทหารเรือก็เห็นพ้องไปในทิศทางเดียวกันกับผู้บัญชาการทหารบกทั้ง3เหล่าทัพจึงร่วมกันปฏิเสธที่จะสนับสนุนปฏิบัติการปราบปรามอีกต่อไปการถอนกำลังสนับสนุนของเหล่าทัพส่งผลทันทีเมื่อกองทัพซึ่งเคยเป็นฐานอำนาจหลักของจอมพลถนอมจอมพลประภาสและพันเอกนรงค์ไม่ยินยอมสนับสนุนอีกต่อไปทั้ง3คนก็ไม่มีกำลังในมือเพียงพอที่จะรักษาอำนาจของตนเองไว้ได้อีกต่อไปเวลา 18:40 นาทีของวันเดียวกันมีการประกาศผ่านวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยว่าทั้ง3คนได้เดินทางออกนอกประเทศไปแล้วจอมพลถนอมเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาส่วนจอมพลประภาสและพันเอกนรงค์เดินทางไปยังกรุงไทเปประเทศไต้หวันเหตุการณ์นองเลือดที่ดำเนินมาต่อเนื่องหลายวันจึงยุติลงโดยพลันทันทีที่มีการประกาศข่าวนี้ออกไป2 วันหลังจากนั้นพลเอกกฤษณ์ ศรีวราได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการรักษาความสงบในรัฐบาลสัญญาธรรมศักดิ์เป็นเครื่องยืนยันว่าการตัดสินใจถอนการสนับสนุนจากทรราชทั้ง3ในคืนวิกฤตทำให้เขากลายเป็นบุคคลสำคัญของขั้วอำนาจใหม่ในทันทียุคของถนอมประภาสนรงค์ที่ครองประเทศมาต่อเนื่องหลายปีจบลงในเวลาไม่ถึง48 ชั่วโมงหลังจากที่กองทัพตัดสินใจไม่ยืนอยู่ข้างพวกเขาอีกต่อไปเมื่อเสียงปืนและเสียงตะโกนบนถนนราชดำเนินเงียบลงในที่สุดตัวเลขความสูญเสียที่แท้จริงก็ถูกรวบรวมขึ้นมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด77 คนและได้รับบาดเจ็บ857 คนจากเหตุการณ์ที่กินเวลาตั้งแต่ค่ำวันที่13ถึงเช้าวันที่15 ตุลาคม 2516ประวัติศาสตร์บันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ด้วยชื่อเรียก2แบบที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงคนทั่วไปเรียกวันนี้ว่าวันมหาวิปโยคเพราะมีการสูญเสียชีวิตคนจำนวนมากขณะที่องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรียกวันเดียวกันนี้ว่าวันมหาปิติเพราะมองว่าวันนี้คือจุดเริ่มต้นของประชาธิปไตยที่แท้จริง
เช้าวันที่ 16 ตุลาคมประชาชนและนักศึกษาจำนวนมากเดินทางกลับมายังถนนราชดำเนินอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพื่อชุมนุมประท้วงแต่เพื่อช่วยกันเก็บกวาดเศษซากและทำความสะอาดคราบเลือดบนพื้นถนนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยพระบรมราชวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมผู้บาดเจ็บตามโรงพยาบาลต่างๆทั่วกรุงเทพในช่วงหลายวันถัดมาเป็นภาพที่ช่วยเยียวยาความรู้สึกของสังคมที่เพิ่งผ่านความสูญเสียครั้งใหญ่แต่ในขณะที่สังคมยกย่องขบวนการนักศึกษาและปัญญาชนในฐานะวีรชนผู้นำการต่อสู้กลุ่มนักเรียนอาชีวะที่เคยเป็นกำลังหลักในแนวหน้าตลอดหลายวันนั้นกลับค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำร่วมของสังคมพวกเขาไม่ได้ถูกจดจำในฐานะผู้ร่วมสร้างชัยชนะเทียบเท่านักศึกษาปัญญาชนทั้งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าการต่อสู้บนท้องถนนในหลายจุดนั้นเด็กช่างกลคือผู้ที่ยืนอยู่แนวหน้าเสี่ยงตายมากที่สุดกลุ่มหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานภาพจำเดิมที่สังคมเคยมีต่อนักเรียนอาชีวะก็ค่อยๆกลับมาแทนที่ภาพวีรบุรุษเพียงชั่วคราวนั้นเป็นความน่าเศร้าเงียบๆที่ซ่อนอยู่ใต้ชัยชนะครั้งใหญ่ของประเทศไทยหลังม่านควันปืนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงกรงขังที่ข้อหัวประชาชนมานับทศวรรษถูกพังทลายสังคมเปิดกว้างขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนผู้คนตื่นรู้ทางการเมืองเลิกก้มหน้ายอมรับชะตากรรมและกล้าที่จะชี้หน้าทวงถามสิทธิของตัวเองจากรัฐ1 ปีให้หลังวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2517 ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามที่สัญญาธรรมศักดิ์เคยให้คำมั่นไว้ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยที่สุดฉบับหนึ่งที่ประเทศไทยเคยมีมาเป็นผลผลิตโดยตรงจากเลือดเนื้อที่ประชาชนจ่ายไปเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อนหน้าประชาธิปไตยที่แลกมาด้วยชีวิตของทั้งนักศึกษาปัญญาชนและเด็กช่างกลที่ไม่มีใครจดจำชื่อดูเหมือนจะเบ่งบานอย่างมั่นคงในสายตาของทุกคนแต่ไม่มีใครในตอนนั้นล่วงรู้เลยว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะมีอายุอยู่ได้เพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นก่อนที่ประเทศไทยจะต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมครั้งใหม่ที่โหดร้ายยิ่งกว่าเดิมในเช้ามืดของวันที่ 6 ตุลาคม 2519